ปีนี้มี My Why บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ซีรีส์เพลงและพัฒนาศิลปินคุณภาพเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงไทยในหลากหลายมิติร่วมกับ DA Plastic Surgery โรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำจากเกาหลีใต้ที่ยึดมั่นในจรรยาบรรณและความปลอดภัยสูงสุดร่วมเฟ้นหาผู้เปล่งประกายที่สุดผ่าน The Apollo Project กับการแข่งขันครั้งสำคัญที่เปิดโอกาสให้ชายหนุ่มผู้มีศักยภาพได้ก้าวข้ามขีดจำกัดและพิสูจน์ตัวเองสู่การเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ของวงการบันเทิงไทยจากชายหนุ่มกว่า100ชีวิตที่ผ่านบททดสอบที่เขี่ยวเข็ญและเข้มข้นจนในที่สุดก็ได้พบกับ4คนสุดท้ายที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในนักแสดงหน้าใหม่ของบริษัทมี My Why ทั้ง4หนุ่มผู้ชนะได้รับการเปลี่ยนลุคครั้งสำคัญโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก DA Plastic Surgery โรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับต้นๆในประเทศเกาหลีตลอดระยะเวลากว่า3เดือนที่ผ่านมาอาจดูเหมือนเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่สำหรับพวกเขานี่คือช่วงเวลาแห่งการบ่มเพาะทั้งการพักฟื้นร่างกายและการเตรียมความพร้อมทางความรู้สึกเพื่อรอคอยเวลาที่จะได้พบกับทุกคนอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่มั่นใจกว่าเดิมและในวันนี้การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลงเราจะได้พบกับพวกเขาในลุคใหม่ที่มั่นใจและพร้อมจะส่งต่อตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกว่าเดิมครับผมสวัสดีครับผมวอร์มนะครับจรทรตั้งอมรรัตน์ครับผมจาก The Apollo Project ครับตั้งแต่สมัครรู้สึกว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้เพราะว่าแบบมันก็เปิดรับสมัครหลายคนแล้วก็ผ่านมาหลายช่วงกว่าจะแบบเข้ามารอบสุดท้ายได้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณทางมี My Why แล้วก็พี่เมย์ครับผมสวัสดีครับชื่อพิวนะครับณัฐกร อ่อนน้อมจาก The Apollo Project ครับก่อนอื่นเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วซึ่งผมไม่แบบว่าจำกัดความเลยว่าต้องแบบเป็นหนังแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นได้ทุกบทบาทเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามซึ่ง The Apollo Project ก็เป็นตัวที่แบบว่าตรงกับเป้าหมายที่เราอยากจะแบบพัฒนาไปในอนาคตด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะมาสมัครโครงการนี้ครับสวัสดีครับชื่อแบงค์ครับธนาทิพย์ศรีทองสุขจาก The Apollo Project ครับก็จริงมีหลายปัจจัยมากเรื่องการสมัครเนี่ยคือตอนแรกมีเพื่อนที่รู้จักกันทักเข้ามาถามว่าแบบมีโปรเจกต์นี้สนใจไหมเพื่อนก็ส่งมาให้ดูแล้วก็บอกโอเคได้เดี๋ยวลองแบบกรอกไปสมัครไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่2คือหลังจากคุยกับเพื่อนเสร็จได้ไม่เท่าไหร่ก็มีแบบเพจมี My Why แบบ Official ทักมาแบบ DM มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ตกใจว่าของจริงแล้วผมเลยกดเข้าไปดูโอ้โหยอด follow เยอะขนาดนี้น่าจะของจริงแล้วเขาบอกว่าสนใจอยากให้ลองไปแคสดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนส่งมาให้แล้วเขาทีมงาน DM มาอีกจะไม่ไปก็ยังไงอยู่แล้วก็เลยลองสมัครดูสวัสดีครับผมมาร์ทอัดตันสิชัยนะครับจาก The Apollo Project ครับที่ผมตัดสินใจมาสมัคร The Apollo Project แล้วครับผมรู้สึกว่าผมอยากทำงานในสายนี้สายวงการบันเทิงอยากได้เล่นหนังซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยผ่านการเล่นพวกละครมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าสายนี้มันน่าจะเหมาะกับผมแล้วรู้สึกว่าทำแล้วแบบมีความสุขตัวเองมีความกล้าที่จะเต้นแล้วก็ร้องเพลงเพราะปกติไม่ชอบร้องเพลงกับเต้นเลยพอได้ทำทางพี่เมย์แล้วก็กรรมการแต่ละท่านชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่กับผมมากไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงจะเป็นการแสดงคือทุกอย่างมันยากไปหมดครับจริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าจะทำอะไรต่อหน้าคนไม่ว่าจะเยอะหรือน้อยผมจะ
ตื่นเต้นเสมอ ตื่นเต้นมากและดีใจมากทำตัวไม่ถูกเลยคือแบบพอเห็นปุ๊บรู้สึกแบบอ้าวติดแล้วเหรอ คือใจเราอะอยากแบบเป็นนักแสดงนะแต่เราไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าได้เข้ามาคุกคีอะไรในวงการอะไรแบบนี้เลย จนไปถึงตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นครั้งแรกเลยนะเราไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนั่นเลยก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมทั้งหมดเลยครับ พี่ๆแต่ละคนจะชอบไหมกับการที่ผมแสดงออกไป ทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็การร้องเพลง ซึ่งการร้องเพลงผมก็ทำเต็มที่แล้ว นี่สงกรานต์มานั่งดูอ่ะคิดดูใครจะไม่ตื่นเต้นบ้างมีแบบนักร้องระดับนั้นมานั่งดูเราร้องเพลงครับก็ตื่นเต้นครับประหม่า คือทำตัวไม่ถูกเลยครับหนักใจอยู่ครับเพราะว่าผมร้องเพลงไม่เป็นเลย ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยครับที่ผมได้ร้องเพลง เราร้องต่อหน้าคนที่ไม่ได้รู้จักอะมันก็มีความสุขใช่ก็เลยรู้สึกว่าทำมันได้ดีในมาตรฐานที่เราพอรับได้อย่างนี้ดีกว่า ตอนนั้นก็รู้สึกโล่งครับเพราะว่าได้ทำเต็มที่แล้วผลออกมาเป็นไงก็ค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าได้ทำไปหมดแล้ว ได้ใส่ไปทุกอย่างแล้ว แต่พอได้ทำลงไปแล้วก็รู้สึกว่าโล่งที่ตัวเองทำเต็มที่ไม่ได้เสียใจตอนหลัง ภูมิใจกับตัวเองที่ตัวเองกล้าทำแล้วมันทำออกมาได้ดีในสายตาคนอื่นด้วยผมคิดว่าผมก็เต็มที่สุดความสามารถของผมครับ ก็ดีใจครับที่จะได้ไปหนึ่งคือดีใจเลยที่ได้ไปต่างประเทศก่อนคือเกาหลีเคยไปผมเคยไปครั้งหนึ่งแต่นานมากแล้วก็ดีใจที่จะได้กลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตื่นเต้นที่แบบเราจะได้ไปปรับลุค เตรียมหลายอย่างผมช็อปใน TikTok เยอะมากเพราะว่าผมไม่เคยไปต่างประเทศครั้งแรกของผมซื้อกระเป๋าใหม่ผมซื้อสายรัดด้วยสายรัดกระเป๋าผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมสายรัดกระเป๋าอะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบกระเป๋าต้องใบไหนกระเป๋าต้องกี่ใบอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าต้องมีกระเป๋าสะพายหรือมี power bank ไว้ตรงไหน ตอนนั้นก็เลยแบบชุลมุนนิดนึง ไป 19 วัน ผมมีทั้งหมด 19 ชุดเลยเสิร์ชรูปที่จะไปแต่ละที่เตรียมชุดว่าชุดนี้ต้องเข้าอันนี้นะแต่พอไปถึงจริงๆพอผมทำหน้าแล้วลืมไปมันใส่ชุดถ่ายรูปไม่ได้ ก็ได้แค่ใส่เฉยๆไม่ได้ถ่ายรูปครับ เราเหมือนเราจองตั๋วจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแบบไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอประกาศมาว่าเราต้องไปเข้าโปรเจกต์ปรับลุคกับทางโรงพยาบาล DA นะครับเราก็ตัดสินใจต้องเลือกไม่ไปเที่ยวเลยครับเพื่อจะมาเข้าอันนี้ครับเพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าการเข้าปรับลุคนี้มันอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิตเลยก็ได้ครับ พอไปถึงสนามบินพี่แบบว่าของก็ไม่ได้เยอะไม่ต้องใช้หลักสายรัดกระเป๋าอะผมซื้อมาแพงมากแล้วผมซื้อทุกอย่างผมซื้อสูญญากาศด้วยมาซีนเพื่อแบบว่าลดน้ำหนักกระเป๋าผมเตรียมหลายอย่างมากเสื้อผ้าอีกอะไรอีก สรุปแล้วครับก็คือแผนก็คือขาไปกระเป๋าไม่ได้เต็มขนาดนั้นแต่ขากลับคือกระเป๋าแน่นอีกคือซื้อเพิ่มใบหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่พี่เมย์แล้วก็ทางค่ายมีไว้ให้โอกาสผมที่จะเป็นหนึ่งในนักแสดงค่ายมีไว้ครับ ช่วงหน้ามาติดตามการกลับมาพบกันครั้งแรกในรอบ 3 เดือนของหนุ่มๆทั้ง 4 คน ที่จะมาแชร์ความทรงจำและเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นร่วมกันเป็นครั้งแรก สวัสดีครับพวกเรา The Apollo Project ครับ โอ้เราไม่เจอกันเท่าไหร่นะนานนะ 2 เดือน 3 เดือน ใช่3 ลืม สองเดือน นั่นแหละ3-4 เดือนก็กลับไปพัก ใช่เพราะมาไม่ได้เจอนะเพราะว่ากลับเดือนสุด ใช่ ใช่กลับเดือนสุดประมาณน่าจะประมาณ3 เดือนเราน่าประมาณ 2 เดือน ผมเสียใจมากไม่ได้ไปอะไรนะที่ไปแต่งตัวกันอะไรนะ อ๋อเข้าวัง ใช่ ราชวัง ไม่ได้เข้าวังมันเป็นการไปเกาหลีครั้งแรกของผมรู้สึกแบบดีมากประ เดี๋ ทั ยว บใจมาก เราไปแบบเป็น 10 วันเลย ใช่ ไปนานมาก ไปอีกไหมก็ขอคิดดูก่อน กดติดเหรอ ติดตมก็คือผมติดอยู่คนเดียวไงทุกคนรอดหมดเหตุการณ์ตอนนั้นก็ผมก็ตอบคำถามแบบนั้นที่เตรียมไปคือผมเตรียมสคริปต์ไปเลยเตรียมถามอะไรให้ดูได้สคริปต์ผมแบบเตรียมไปเยอะมากแล้วผมก็ไปเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าช่องเนี้ยแบบง่าย พอผมเข้าไปปุ๊บผมก็ตอบคำถามเหมือนเดิมแบบต่อไปแล้วเขาก็ เขาก็มองหน้าผมเพราะพาสปอร์ตผมขาวผมก็เอะใจแล้วแบบไม่รอดแน่เลยเขาก็มองหน้าผมแล้วก็หยิบตาปั๊มแล้วผมบอกรอดแน่แต่เขาวางตาปั๊มแล้วก็บอกทางนู้นครับไปเลยเราแบบทางนู้นไปตรงไหน เดินเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้ผมเดินเข้าไปในห้องดำในห้องที่มันแบบ มีแบบ แยก4โซนใช่ไหมแล้วผมก็ต้องไปนั่งรอ นั่งรอแบบว่าต้องเตรียมเอกสารดีนะพี่เขาให้เอกสารมา ไม่ตอนนั้นยูรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นห้อง ผมไม่รู้เลย เพราะว่าพาสปอร์ตขาวไม่เพราะว่าเข้าไปมันในห้องดำตอนที่ผมมันต้องเป็นห้องเสียมดำ ตอนที่เขาชอบเรียกว่าห้องดำ เคยเห็นไหมแบบว่าเวลาในหนังที่เขาจะมีกระจกกั้นขาวๆที่เรามอง อ๋อ ใช่เหมือนห้องสอบสวนผมนึกว่าห้องสอบสวน จับอะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมนึกว่าโดนจับแล้วตอนนั้นเข้าไปปุ๊บเขาก็จะแบ่งช่องเขาก็ให้เข้าไปตามช่อง เข้าไปเขาก็ยิงคำถามเดิมเลยผมก็ตอบเหมือนเดิมเป๊ะ เขาก็ให้เอาเอกสารให้ดูเป็นแบบว่ามาศัลยกรรม Surgery พลาสติก Surgery ซัชรี่ครับอาจจะสำเนียงไม่ค่อยได้เขาก็มองหน้าผมเดิมแล้วเขาก็เขาปั๊มให้แล้วก็เชิญออกเลย
แล้วเข้ามาทำไม ผมก็งงอะ ชัวร์เช็คชัวร์ เขาแค่ตื่นเต้นเล่น ตอนต่อแถวก่อนดีกว่า ผมรู้สึกว่าแถวที่มาร์ทไปอ่ะเขาดุ ๆทุกคนบอกน ผมอยู่ข้างหน้าเขาไง ผมตีไปขวาสุดก่อนเลย แล้วพี่แบงก์ก็ตาม ตี มา ไปซ้ายผมตีไปซ้ายเลย ไปแยกกันไปเขาอยู่คนเดียวเลย เนี่ยผมอยู่ข้างแถวข้างพี่แบงค์เลยพี่แบงค์อยู่ข้างหน้าผมพี่แบงค์แบบรอดแล้วผมแบบผมต้องรอดแน่เลย ไปถึงก็ไม่รอดเลยนั่นแหละ อันนี้คือไม่พูดจะไม่พูดเลย ไม่ก็รออยู่รอได้ พูดได้พูดได้พูดได้พูดดิ ก็ตอนอยู่ตอนนั้นใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วเพื่อนจะไม่ได้กินอาหารเกาหลีแล้วเหรอเนี่ย จะได้กลับไปกินอาหารไทย ก็เลยจะกลับพร้อมไปเลย ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าติดเดี๋ยวค่อยมาใหม่รอบหน้าเดี๋ยวกินเผื่อ ให้มารอบหน้า คือไปถึง ไปถึงแล้วก็บินมาใหม่ไง ก็บินกลับไปแล้ว แบบ กลับมาใหม่ โชว์ศักยภาพว่าแบบลงทุนนะที่จะมาเกาหลีอย่างเงี้ย เสิร์ชหาที่เที่ยวก่อนว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ผมจะได้จัดชุดเซตเข้ากับสถานที่นั้นๆเสิร์ชอาหารร้านเด็ดเพราะผมต้องการไปกินอาหารแบบเห็นมีปลาหมึกผัดซี่โครงวันแรกพี่เจนพาไปกินอร่อยมาก แล้วบอกว่าตอนรู้ว่าแบบเราได้เนี่ยเราบอกที่บ้านยังไงบอกว่าไง เดินกลับไปก็บอกว่าติดแล้วนะ เดี๋ยวไปประมาณวันนี้ผมดีใจ เขารู้อ เผื่ ยู่ อ แล้ว ไป ห ห รื ม อ ด เป แล้ ล่าว เขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่ายังไงก็ต้องได้ เขาไม่รู้ผมแค่เดินไปบอกเขาบอกอ๋อดีใจด้วยนะ ผมก็อ่ะแล้วผมอุตส่าห์ดีใจตั้งใหญ่เขาดีใจนิดเดียวเองผมก็เลยเดินกลับไปดีใจคนเดียวต่อในห้ เขา อง เก็บอาการไงอาจจะภูมิใจ เขาอาจจะไปเก็บอาการอยู่คนเดียวก็ได้แบบลูกออกไปแล้ว ผมเตรียมไป19ชุดแล้วอุ้ยกระเป๋าใส่ไม่พอแล้วผมลืมซื้อเสื้อผ้าต้องมีกลับอีก คือ ผ เรา มเล ไม่ ยจับ คำนวณว่าเราจะซื้อของกลับใช่ไหม ผมลืมคำนวณ อ๋อ ผมพอผมคำนวณเสร็จผมเหลือสัก8ชุด9ชุด แต่ขากลับนี่ช็อปหนักเลยนะ ท็อปหนักดิเกือบเกิน ไป อะ ทุกที่ผมเห็นออกทุกวันเลย ผมเอาที่รถบวมรถบวม แล้วคนละครับ ผมอ่ะ ครับบอกที่บ้าน เฮ้ย ยังไง ผมก็บอกที่บ้านว่าเนี่ยนะมันไปฟรีอยู่แม่ เราไม่ได้จ่ายตังค์ ตอนแรกก็กังวลไงว่าไปเกาหลีแล้วแบบเฮ้ยตายแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกอย่างเงี้ยมานั่งเครียดก็คือไม่เคยไปต่างประเทศเนี่ยฮะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเอากระเป๋าไปกี่ใบเอาเสื้อผ้าไปแค่ไหนอย่างเงี้ยก็อะไรที่คิดว่าเตรียมไม่ทันก็น่าจะรับสภาพกรรมในอนาคตนี่ ไม่รู้ว่าจะต้องเอานี้ไปต่างประเทศแล้วต้องทำยังไงบ้างก็ดับหน้าแล้วกัน เอาคุณไม่ถาม Chat GPT เหรอผมเห็นคุณชอบคุยกับ Chat GPT โอ้ยผมก็ถาม ChatGPT อยู่ แต่แบบว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะแบบว่ามันจะให้ข้อมูลถูกไหมอย่างเงี้ยอันดับแรกก็จะมีแค่เน็ตโทรศัพท์อย่างเงี้ยกลัวไปหลงทางแล้วแบบติดต่อใครไม่ได้อย่างเงี้ยก็เครียดอยู่ ผมมีอย่างหนึ่งที่เตรียมตัวก่อนไปแบบจริงจังมากพอผมรู้ว่าไปถึงที่นั่นน่ะจะทำหน้าแล้วเขาห้ามออกกำลังกาย ผมออกกำลังกายตุนไปเลย7 วันติด ผมไม่พักเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมออกทุกวันเลย แต่ภาพที่ผมแบบไม่ได้ออกเลย คือรออย่างเดียว ตอนที่ได้รู้ใช่ไหมว่าแบบว่าได้ไปเกาหลีอะของทุกอย่างใหม่หมด ผมซื้อกระเป๋ากระเป๋าพี่เห็นไหมกระเป๋าสีดำอะ ซื้อ อ๋อ ซื้อเพื่อที่จะไปเกาหลี ใช่เพราะว่าผมแบบไม่รู้ว่าไปแล้วแบบต้องเอาของไปเยอะแค่ไหนเพราะมันเป็นฟิลเดียวกันเลยไป ใช่ แล้วของทุกอย่างใหม่หมด ผมเตรียมของไปเยอะมาก เตรียมไปเผื่อพี่เขาด้วยแบบเผื่อพี่ เตรียมไปแบบว่าพี่เขาใช้ได้ด้วยอ่ะ เตรียมอะไรไปเผื่อเขา ก็มีพวกสกินแคร์อะไรกันแดดผมเตรียมเยอะแต่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า ไม่ได้ใช้ ต้องทำได้ หลังจากรู้ได้ผมก็บอกที่บ้านครับ ก็โทรไปบอกแม่ก็บอกแม่ก็ดีใจครับแม่ก็ดีใจคือลึกๆแม่ก็อยากให้ได้แหละ ผมรู้ว่าแม่คือแม่ชอบให้ผมทำอะไรในแบบพวกนี้อยู่แล้ว อะไรแบบสายงานอะไรอย่างเงี้ยพอรู้ว่าได้เขาก็ดีใจบอกว่าต้องไปทำหน้าที่เกาหลีแต่ก็บอกอุ้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมกะจะบอกทุกคนหลังจากที่หน้าผมมันเข้าที่เรียบร้อยหมดแล้วคือผมไม่อยากบอกใครว่าผมไปเกาหลีไปแบบทำหน้าที่เกาหลีกลัวเขาแบบถามเยอะแล้วผมตอบไม่ถูกไงตอนที่ไปลงรูปไปอะไรที่เกาหลีลงรูปไปเขาก็ทักมาว่าไปทำอะไรที่เกาหลีผมบอกไปเที่ยว ไปเที่ยว20 วัน ใช่เขาบอกว่า เขาลงรูปตลอดเลย ใช่เขาบอกว่าฮะไปเที่ยวแบบเป็นเกือบ2 เกือบ อา เดือน ทิตย์อาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละคือปกติเขาไปเที่ยวมามากสุด7 วันนะเราซัด2 อาทิตย์ ไม่เราเที่ยวยาวไง ใช่เราเที่ยวยาวของพวก เรา เราเลย ไปหลายที่ สุดหวานอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เขาไปทำหน้ามาครับผมเขาก็จะรู้ตอนนี้แหละ ก็นิดหน่อยก็หน้าผมมันแปลกไปเขาก็ถามแหละว่าไปทำอะไรมาอะไรผมก็บอกไปครับ แต่ของผมเพื่อนไม่รู้นะ เพราะว่า โอ้ไม่รู้อะไรไปกูก็ไม่รู้อ่ะ คุณออกมาจากห้องผ่าตัดอะผมอะอยากจะไปถามหมอเป็นภาษาเกาหลีว่าว่าอันนี้ทำอันไหนครับ เอาผมตามจริงๆผมตามตาไง เขาตื่นมาเหมือนเขาเบลอร์ยามากครับเขาทำแค่ตาครับ แต่เขาเจ็บที่สุด เจ็บที่สุด เขาก็เจ็บจริงอ่ะ ไม่เจ็บเป็นบ้างเหรอ ก็ เจ็บส่วนอื่นมากกว่า มากกว่า มากคือตอนแรกที่เขาบอกว่าได้ไปทั้งหมด4 คนแล้วก็ลากเข้ามากลุ่มแอดไลน์กลุ่มแล้วผมเข้าไปดู แต่ละคนแบบข
ใครวะมันตั้งชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเข้าใจว่าคือตั้งชื่ออะไรไม่รู้บอกแล้วรูปโปรไฟล์ก็ไม่ได้เอารูปตัวเองขึ้นอ่ะถูกป่ะผมก็คือแบบรอเห็นหน้าแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าใครไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผมมีคิดไว้อยู่ว่าวอร์มก็อาจจะได้เพราะว่าแบบเห็นมาตั้งแต่ว่ามีของมาตั้งแต่ตอนออดิชั่นแหละเพราะเป็นเด็กการแสดงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ ของผมครับ ของผมเหรอผมไม่ได้คิดเลย ผมเป็นคนสุพรรณ ผมเป็นคนสุพรรณไม่ใช่ของผม มะนาวนี่ ก่อนคือของผมนะผมไม่ได้คิดอะไรเลยวันไปออดิชั่นเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมง่วงมากเดินทางมาไกลเดินทางมาจากชลบุรีเดินมาเลยนะเดินมาหยอกโอ้โหขับรถมาแล้วขับมาตั้งแต่โอ้โหกี่โมงวะ7 โมงเพราะว่าเขามีออดิชั่นเช้าออดิชั่นเย็นด้วยใช่ก็เลยแบบไม่ได้มองหน้าใครเลยมาเพื่อแบบมาออดิชั่นอย่างเดียวแล้วตอนนั้นง่วงมากหัวก็โล้นเพราะว่าเพิ่งตัดผมใหม่เพิ่งกลับจากเรือ เพราะว่าเราเรียนนี้เราต้องตัดผมใช่ไหม ใช่แล้วพอเข้าไลน์มาใช่ไหมผมก็พี่3 คนนี้เขาเป็นยังไงคือแบบเขาโอเคไหมเพราะว่าผมเป็นคนอินโทรเวิร์ตไงไม่ค่อยกล้าคุยกับ ไม่ ใค จ ร ริงตอนออดิชั่นจริงก็แทบจะไม่รู้ว่าแบบใครเป็นใครด้วยซ้ำเพิ่งมารู้จักกันจริงๆวันที่ไฟนอลเนาะไฟนอล ไปตอน ใช่ที่มันซ้อม workshop เข้าบทอะไรกันอ่ะ แต่พอได้คุยแล้วรู้สึกว่าโอเค เพราะว่าทุกคนแบบเฟรนลี่ เอ้ยอินโทรเวิร์ดใช่ไหม ใช่ แล้ว introvert ขอฟังคนเอ็กโทรเวิร์ดหน่อยมีไหมเอ็กโทรเวิร์ดมี เอ็กโทนเนี่ยผมเอง แอคอะไรอ่ะแอคอะไรอ่ะ ตั้งแต่รายการเขาเงียบเลยตั้งแต่พูดว่าเขาเงียบ ไม่เป็นไร เลยผมห่วงแค่จะมีเพื่อนเดินไปกินตอนกลางคืนหาของอร่อยกินกับผมหรือเปล่า แล้วก็เรื่องช้อปปิ้งจะมีคนเดินเล่นช้อปปิ้งกับผมไหมแต่พอไปถึงจริงๆก็มีคนชอบกินเยอะอยู่อย่างพิวก็ชอบกินของหวานกับผมเอง